สวัสดีครับเอ่อเคยเป็นกันไหมครับตั้งใจว่าแบบสิ้นเดือนนี้จะเก็บเงินละแต่พอสิ้นเดือนปุ๊บอ้าวเงินหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เหลือในบัญชีนิดเดียว หรือบางทีก็เกลี้ยงเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับจากข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับ10 เหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังไม่มีเงินเก็บเป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะมาเจาะลึกกันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราเก็บเงินไม่ได้สักที ค่ะการเข้าใจเหตุผลพวกนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ที่จะทำให้เราเห็นปัญหาแล้วก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขได้ถูกจุดนะคะ ครับผม งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกๆที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน เหตุผลข้อหนึ่งเลย ไม่รู้รายจ่าย คือใช้ไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับจำไม่ได้จ่ายอะไรไปบ้าง กับอีกข้อที่ใกล้ๆกันเลยคือ แยกไม่ออกระหว่างของที่จำเป็นจริงๆกับของที่แค่อยากได้ need กับ want นะครับ เหตุผลข้อ 2 อย่างในข้อมูลเขาก็ยกตัวอย่างชัดนะ เสื้อผ้าแบรนด์เนม มือถือรุ่นใหม่ เทียบกับค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ อันนี้จำเป็นแน่ใช่เลยค่ะ แล้วการแยก need กับ wants นี่คือหัวใจเลยนะคะ มันสะท้อนว่าเราจัดลำดับความสำคัญยังไง ถ้าเราเผลอตามใจ wants บ่อยๆ หรือบางทีก็หลอกตัวเองนิดๆว่า wants ชิ้นนั้นน่ะมันจำเป็นนะจริงๆแล้วมันคือ needs นะเงินมันก็จะไหลออกไปจากสิ่งที่จำเป็นจริงๆหรือส่วนที่ควรจะเป็นเงินออมไปเลยค่ะพอมารวมกับข้อแรกคือไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งคุมอะไรไม่ได้เลยมันเหมือนเราขับรถแบบไม่ดูหน้าปัดไม่ดูเกจวัดน้ำมันเลยนะคะ ๆ โอ้โห การแยกไม่ออกนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะสมัยนี้สิ่งเร้ามันเยอะมาก โฆษณาก็เยอะ กระตุ้นตลอดเวลา และพอไม่มีเป้าหมายการออมที่ชัดเจนด้วย เหตุผลข้อ 3 มันยิ่งง่ายเลยใช่ไหมครับ ที่จะแบบยอมจ่ายให้ความสุขสั้นๆ ตรงหน้าไปก่อน ถูกต้องเลยค่ะ พอไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือเป้าหมายมันไม่ดึงดูดพอ แรงจูงใจในการอดทนอดออม มันก็น้อยลง เราก็จะรู้สึกว่าอันน่าจ่ายไปก่อน ไม่เป็นไรหรอกง่ายขึ้นเยอะเลย เป้าหมายเหมือนเป็นสมอเรือจริงๆค่ะ ช่วยยึดเราไว้ไม่ให้ลอยไปตามกระแสความอยากได้ง่ายครับ นอกจากความอยากได้พื้นฐานแล้วมันยังมีกับดักอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น การใช้จ่ายเกินตัวเพื่อภาพลักษณ์หรือที่บทความเรียกว่ามีอีโก้เหตุผลข้อ 6 คืออยากให้คนอื่นมองว่าเราดูดี มีรสนิยม มีฐานะ ๆหือ ซึ่งบางทีมันก็สวนทางกับสถานะการเงินจริงๆของเรา หรืออีกอันที่คลาสสิกมาก คือโปรโมชั่นลดราคาซื้อ 1 แถม 1 เหตุผลข้อ 9 เห็นป้ายแดงๆไม่ได้เลยต้องพุ่งเข้าใส่ ทั้งที่จริงๆอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ของชิ้นนั้นเลยก็ได้ ใช่ค่ะ กับดักพวกนี้มันเล่นกับจิตวิทยาเราตรงๆเลยนะคะ การใช้จ่ายเพื่ออีโก้เนี่ยมันคือการพยายามสร้างตัวตนในอุดมคติให้คนอื่นเห็น ส่วนกับดักโปรโมชั่นมันให้ความรู้สึกเหมือนเราฉลาดซื้อได้ของคุ้มค่าอะไรแบบนั้น ทั้งที่จริงๆอาจจะแค่เสียเงินซื้อของที่ไม่จำเป็นเพิ่มมาอีกชิ้นก็ได้ค่ะ การรู้ทันความคิดตัวเองนี่ช่วยได้เยอะเลย แล้วหลักการที่มันควรจะเป็นจริงๆนี่คือยังไงครับ ในเมื่อรอบตัวมีแต่เรื่องให้เสียเงินเต็มไปหมดเลย หัวใจสำคัญที่บทความเขาเน้นมากๆเลยก็คือ ต้องเก็บก่อนใช้ค่ะ เหตุผลข้อ 7 ไม่ใช่รอให้สิ้นเดือนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ เพราะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเหลือนะคะว่าไหมคะ จริงครับ อันนี้จริงมาก การหักเงินออมอัตโนมัติไปเลยทันทีที่เงินเดือนเข้า หรือแบบแบ่งเก็บไว้ก่อนเลย อันนี้เป็นการสร้างวินัยที่แข็งแรงกว่าค่ะ แล้วมันก็เป็นส่วนสำคัญของการวางแผนการเงินด้วยเหตุผลข้อ 8 การมีแผนไม่ใช่แค่แผนออมนะ แต่รวมถึงแผนใช้จ่ายด้วย มันเหมือนเรามีแผนที่นำทางชีวิตการเงินค่ะทำให้เห็นภาพรวม รู้ว่าควรจัดสรรเงินไปทางไหน ไม่ใช่แค่ใช้จ่ายไปวันๆแบบไร้ทิศทาง การมีแผนนี่ก็เหมือนกับไปเชื่อมกับเรื่องเป้าหมายที่ชัดเจนข้อ 3 เลยนะครับทำให้รู้ว่าที่เราเก็บก่อนใช้นี่ทำไปเพื่ออะไร ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย แต่ทีนี้บางทีปัญหามันก็ไม่ได้มาจากพฤติกรรมเราอย่างเดียวนะครับ มันมีปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะคุมยากเหมือนกัน เช่น การมีรายได้ทางเดียว เหตุผลข้อ 4 ยิ่งยุคนี้ค่าครองชีพสูงมากจริงๆ รายได้ทางเดียวอาจจะไม่พอ รวมถึงภาระหนี้สินต่างๆ เหตุผลข้อ 5 บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ พวกนี้เหมือนหลุมดำเลยครับ ดูดเงินเก่งมาก แน่นอนค่ะ ปัจจัยภายนอกพวกนี้มีผลมากจริงๆ แล้วมันก็มักจะทำงานร่วมกับปัจจัยภายในด้วยนะคะ
อย่างถ้าเรามีรายได้ทางเดียวแต่ยังแยก need want ไม่ได้ หรือยังใช้จ่ายเกินตัวอยู่ มันก็ยิ่งแย่ลงไปอีก หรือถ้ามีหนี้เยอะอยู่แล้วแต่ก็ยังติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่นเหตุผลข้อ 10 ที่แบบเดี๋ยวค่อยเริ่มเก็บเดี๋ยวค่อยจัดการหนี้ปัญหามันก็จะยิ่งสะสมไปเรื่อยๆค่ะดังนั้นการไม่มีเงินเก็บมันเลยเป็นผลลัพธ์ที่ซับซ้อนมาจากทั้งพฤติกรรมส่วนตัวแล้วก็ข้อจำกัดหรือสถานการณ์ที่เราเจออยู่ด้วยค่ะ โห ฟังดูมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะครับ แต่ในบทความเขาก็ยังให้ความหวังอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ได้พูดให้ท้ออย่างเดียว ใช่ค่ะใช่ค่ะ บทความย้ำเลยว่าถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอุ้ยนี่มันชั้นเลยข้อนี้ก็ใช่ข้อนั้นก็โดนก็อย่าเพิ่งท้อแท้หรือรู้สึกแย่นะคะ เพราะการที่เราตระหนักรู้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้ว เรายังมีเวลาแก้ไขแล้วก็เริ่มใหม่ได้เสมอค่ะ ถูกต้องเลยครับ คือการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเสมอไป แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้จริงก่อน เช่นลองบันทึกรายรับรายจ่ายง่ายๆดูก่อนสักเดือนนึงเพื่อให้เห็นภาพชัดๆก่อนว่าเงินเราไปไหนจริงๆ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วครับ ค่ะเห็นด้วยเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ ว่านอกเหนือจาก 10 เหตุผลที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่ามีพฤติกรรมเล็กๆ แค่เพียงอย่างเดียวอะไร ที่เราสามารถเริ่มลงมือทำได้เลยสม่ำเสมอตั้งแต่วันนี้ ที่คิดว่าจะสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อเส้นทางการออมเงินของเราได้ ลองหาคำตอบของตัวเอง